even sometimes when we pray when we're not sure and we have a negative feeling, God still answer our prayer. ดังนั้นผมบอกว่าที่นี่ในปัญหาสารพัดในความทุกข์ยากในการเจ็บป่วยแสนสาหัสพระเจ้าตรัสว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้า So in among many problems we have, the troubles or the sickness we have, God always say to us that I heard your prayer. เพราะฉะนั้นอย่าหยุดในการอธิษฐานไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม So don't stop praying, even in bad situation. มีหลายครั้งในเราอ่านจากหนังสือหนุนใจว่าถามว่าท่านเป็นคริสเตียนท่านอธิษฐานวันละกี่ชั่วโมง Sometimes when we heard the question that we are Christian, how many hours that we pray in one day? เราก็หัวเราะในใจว่าไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าวันหนึ่งก็อธิษฐานบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมง So sometimes when we laugh in our hearts and feel embarrassing because sometimes we pray less than 1 hour a day. จริงอยู่เราจะอธิษฐานในทุกเรื่องแต่ว่าแต่ละเรื่องก็ไม่ได้ยาว So we pray in many topics, but we don't pray long. ถึงยังไงก็แล้วแต่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอธิษฐานให้ยาวๆ So I'd like to encourage all of us to pray, give time, more time in praying. พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่38ข้อ1ถึง2 The verse tonight from the scripture Isaiah chapter 38 verse 1 to 6. เกี่ยวกับเรื่องกษัตริย์เฮเซคียา About Hezekiah, the king. เขาเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยูดาห์ Who was the best king in Judah. ผมจะอ่าน2ข้อและให้อาจารย์จอยอ่านอีก2ข้อเป็นภาษาอังกฤษเวลานั้นเฮเซคียาประชวรใกล้สิ้นพระชนม์และผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอาโมสมาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่าจงจัดการบ้านเรือนให้เรียบร้อยเพราะเจ้าจะตายจะไม่มีชีวิตอยู่แปลตามที่อาจารย์ไม่ได้ใส่หัวข้อไว้ของอาจารย์ In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says: Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." แล้วเฮเซคียาหันพระพักตร์เข้าหาข้างฝาและทรงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ขอวิงวอนพระองค์ให้ระลึกว่าข้าพระองค์ได้ดำเนินจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความสัตย์ซื่อและด้วยสิ้นสุดใจทั้งได้ทำสิ่งดีในสายพระเนตรของพระองค์ Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. แล้วเฮเซคียาก็ทรงการแสงอย่างมากและพระวจนะของพระยาเวห์ก็มาถึงอิสยาห์ว่าจงไปบอกเฮเซคียาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าและเห็นน้ำตาของเจ้านี่แน่เราจะเพิ่มชีวิตให้เจ้าอีก15 ปีและเจ้าจะช่วยกู้เมืองนี้จากมือของราชาของอัสซีเรียและจะปกป้องเมืองนี้ไว้ Then the word of the Lord came to Isaiah. Go and tell Hezekiah, this is what the Lord, the God of your father David says.
I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life, and I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend the city. พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณบทเรียนตรงนี้เชื่อว่าพระเจ้าจะให้คำหนุนใจอย่างมากสำหรับพี่น้องของข้าพงที่จะถูกกระตุ้นท้าทายให้ตั้งใจในการอธิษฐานเหมือนกับกษัตริย์เฮเซคิยาแม้ว่าเขาจะอธิษฐานด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจหันหลังให้กับพระเจ้าหันหน้าเข้าฝาแต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นพระเจ้าได้ยินดังนั้นขอให้ข้าพงทั้งหลายที่เป็นประชากรของพระองค์ได้เฝ้าระวังอยู่มันอธิษฐานและอ้อนวอนต่อพระองค์เสมอไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆพระเจ้าจะทรงสดับและพระองค์จะฟังและจะตอบคำอธิษฐานนี้ขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Lord Father, thank you for your words. Please let our hearts here have been encouraged by these words and keep on praying so that we will have the heart to looking for the answers from the prayer, and we hope that you will answer our prayer. And please encourage every heart that still have a bitterness in their heart to keep on praying to receive the answer. In the name of Jesus, Amen. Amen. น่าสงสารเมื่อเฮเซคิยาป่วยพระเจ้าทรงตรัสกับอิสยาห์ว่าช่วยไปบอกเขาด้วยเจ้าตายแน่ๆ For Hezekiah, when he was sick, then the Lord sent Isaiah to tell him that he's going to die for sure. วันหนึ่งถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบกษัตริย์เฮเซคิยาแล้วก็มีผู้เผยวจนะหรือสิทธิพิบาลมาบอกว่าท่านตายแน่ๆ Imagine that one day if we're sick and the Lord sent the man of God to come and tell us that you are going to die for sure. What would we feel? แล้วท่านจะรู้สึกยังไง How would we feel? ชนชาติอิสราเอลเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ Israelite people, the people who were chosen by God. พระเจ้าทรงเรียกชนชาตินี้ว่าชนชาติของพระองค์ He called this nation my people. และการดำรงชีวิตของครอบครัวของยาโคบจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นครอบครัวเขาประสบปัญหามากมาย You can see that from the beginning of Jacob's life, they had many problems. สารพัดปัญหาในความทุกข์ยากความแห้งแล้งเจ็บป่วยแสนสาหัสตกเป็นทาสเหมือนกับชาวต่างชาติที่ไม่มีพระเจ้าอื่น We've seen their troubles, the droughts and the famines and the sickness, and they became slave. พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมตั้งแต่ต้นว่าเจ้าจะนำพรไปสู่ประชากรโลก God said to Abraham at the first place that he will be the blessings for the whole nation. ถ้าหากประชากรของพระเจ้าต้องทุกข์ยากแสนสาหัสอย่างนี้แล้วก็จะนำพรไปสู่โลกได้อย่างไร If God's people are in a bad situation in all the troubles and tribulations, how can they bring the blessings to other nations? พระประสงค์ของพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ So the will of God is higher than what we can think of. บางครั้งเราคิดว่าคนของพระเจ้าไม่สมควรที่จะเจ็บป่วยไม่สมควรที่จะทุกข์ยากเลย Sometimes we think that God's people are not deserved to have sickness. แต่พระเจ้าก็ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา But God still let this to happen in our life. บางคนทุกข์ยากแสนสาหัสเกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตในครอบครัว Some people have big problems in the relationships or the family. บางครอบครัวก็มีความทุกข์ยากที่ลูกหลานเจ็บป่วยแล้วไม่หายสักที Some people are having
trouble with sickness in the family. แต่พระเจ้ามีพระประสงค์ต้องการให้เราเรียนรู้ถึงความทุกข์ยาก But it's God's will for us, every one of us, to learn the tribulations. ถ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีประสบการณ์ในความทุกข์ยากอย่างนั้นไม่มาเป็นคริสเตียนดีกว่ามั้ง So sometimes we may think that, oh, so we should not become Christian because we don't want to experience any troubles. ถ้ามาเป็นคริสเตียนแล้วต้องเป็นหนี้แย่อย่างนี้โอ้ยไม่เป็นดีกว่า If being Christian, we have to be in debt. Oh, I should not become a Christian. ประสบการณ์เหล่านี้พระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐาน But for this experience, God would like us to pray. กษัตริย์เฮเซคิยาเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของชนชาติอิสราเอลของประเทศยูดาห์ Hezekiah was one of the best kings in Judah. แต่ว่าทำไมเขาต้องเจ็บป่วยถึงขั้นจะต้องตาย And why did he have to face the sickness and he had to go to die? คริสเตียนของพวกเราเรียกเหตุการณ์อย่างนี้ว่าการถูกทดลอง Christian, we call this a test from God. แต่บางครั้งเราก็ตั้งใจเดินเข้าไปหาการทดลองซะเอง Sometimes we walk to the test ourselves. หรือบางครั้งเรามีชีวิตที่ไม่ไว้วางใจต่อพระเจ้าของเรา But sometimes it's because we don't rely on God. พระเจ้าจึงทดสอบชีวิตของเรา That's why God tests us. เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ทดสอบเปโตร Same as when Jesus Christ tests Peter. ถ้าคุณอ่านพระธรรมลูกาบทที่22คุณคงจำได้พระเยซูคริสต์ตรัสกับเปโตรว่าอย่างไร In Luke chapter 22, you remember what Jesus said to Peter? พระองค์ตรัสว่าเปโตรซีโมนเอ๋ยเราอนุญาตให้ซาตานทดสอบเจ้า He said, Simon, I allow Satan to test you. โอ้เปโตรซีโมนเปโตรตกใจ So Simon Peter was scared. ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้ซาตานมาทดสอบได้ Why God let Satan test him? ช่วยปิดประตูเพราะฉะนั้นพี่น้องครับแม้ว่าเราจะเป็นคนของพระเจ้าไม่ว่าจะมีความเชื่อมากความเชื่อน้อยก็พบปัญหาเหล่านี้ทั้งสิ้น If we are God's people, even we have big faith or small faith, we have to go through testing. บางครั้งเราคาดหวังสูงมากเวลามาเป็นคริสเตียนเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราไม่ให้เจอปัญหาไม่ให้เจออุปสรรค Some people have very high expectation that becoming a Christian, they will have a very good life, no problems. สุภาษิตไทยพูดว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว In Thai proverbs, we say the higher the colder. The higher we get colder. เฮเซคิยาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยูดาห์ Hezekiah was the king of Judah. ในช่วงที่เขาครองราชย์ตั้งแต่เป็นกษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นเฮเซคิยาหรือสามัญชนซึ่งเป็นประชากรของยูดาห์ต่างพบปัญหาทั้งสิ้นเหมือนกัน During his reign, even him or his people all have problems. ไม่มีข้อยกเว้นเพราะว่าเขาอยู่ในประเทศยูดาห์ No exception because they're in Judah. ประเทศยูดาห์ในช่วงที่เฮเซคิยาเข้ามาเป็นกษัตริย์นั้นเขาหมักหมมสารพันปัญหาไว้มากมาย Because in that nation there are many problems. คนที่หมักหมมปัญหาไว้ให้กับกษัตริย์เฮเซคิยาก็คือพ่อของเขาเองชื่อว่ากษัตริย์อาหัส The person who caused the most trouble for him, for Hezekiah, was his father, บางครั้ง Ahaz. เราเรียกพ่อของกษัตริย์เฮเซคิยาว่ากษัตริย์สาหัส Sometimes in Thailand we play with the words because Ahaz, we play to Sahat, which is very torture. เพราะว่าเขาสะสมปัญหาสารพัด Because he caused so many troubles. เขาคิดว่าเมื่อลูกขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเขาคงจะดำเนินชีวิตเหมือนเขา
He thought that when his son come up to be the king, that his son will follow his steps. แต่เฮเซคิยาก็ต่างกับพ่อ But Hezekiah was different from his dad, his father. เขาเก็บกวาดประเทศชาติของเขาให้สะอาดเขารื้อฟื้นการนมัสการพระเจ้าขึ้นมาในพระวิหารและเขาทำลายรูปเคารพซึ่งเป็นพระอื่นๆหมด He cleaned up the city with all the bad things. He destroyed all the idols, and he recovered the worship service. เขายำเกรงพระเจ้าและยอม He feared God. ทำลายรูปเคารพต่างๆในกรุงเยรูซาเล็มเผาทำลาย He destroyed all the idols in that city. ประชาชนก็พากันสงสัยและงง So the people were amazed. เพราะว่าประชากรในประเทศยูดาห์ในช่วงนั้นเขาติดตามกษัตริย์ถ้ากษัตริย์องค์ไหนเป็นแบบนี้ก็เป็นไปตามนั้นกษัตริย์องค์ไหนกราบไหว้รูปเคารพเขาก็กราบไหว้ Because during those days, the people will follow what the king did. If the king worshipped the idols, they also worshipped idols. แล้วอยู่ๆเฮเซคิยาทำลายรูปเคารพซะ And then Hezekiah, when he came up to become the king, he destroyed all the idols ทำลายสถาน and สูงของ all พระต่างชาติจนย่อยยับไปหมดทำให้ชนต่างชาติเขารู้สึกโกรธแค้น the idols and the gods of the pagans. ครองราชย์มาได้14 ปี He was in reign in the power for 14 years, ในที่สุดเขาป่วยสาหัสมาก and then he got sick, very sick. เขาไม่เข้าใจ He did not understand. เพราะเขาเป็นกษัตริย์ที่ดีทำหน้าที่ของกษัตริย์ที่ทำให้ชีวิตของเขายำเกรงพระเจ้าและทำลายรูปเคารพและทำไมอยู่ๆเขาถึงป่วยไข้หวัด Since he's been a good king, he listened to God. He did not worship any idols. He did not understand why the sickness has come to his life. บางครั้งเราไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเราที่ติดสนิทกับพระเจ้าแล้วมาโบสถ์ทุกอาทิตย์อธิษฐานเสมอๆแล้วทำไมเราเกิดมีปัญหาขึ้นในชีวิตครอบครัวของเราได้ Same as some of us here, we don't understand sometimes. We come to church every Sunday, we worship God, we listen to the sermons, I'm we not allow practice. anyone to walk in and out, in and out, in and out. If somebody want to walk out, I will lock the door. Yes. Do it, but Now I lost it. I will lock the door. Now I lost it. do it. I wait it. Translate that back into Thai now. เดินเข้าเดินออกประตูไม่ได้ ปิดประตูเลย อาจารย์บอกว่าไม่อนุญาตให้เดินเข้าเดินออกนะคะ เดี๋ยว ถ้า เส ใคร ร็จ จะ แล้ว ออก ไม่ ก็ ให้ จะ กินอะไรด้วย ออกไปแล้วเดี๋ยวจะล็อกประตูไม่ต้องเข้ามาอีก แล้วหลังจากเซอร์วิสแล้วก็จะไม่ได้กินอะไรด้วยนะคะ เอเมนฮาเลลูยาเอเมน do it ฮาเลลูยา เราต้องการสมาธิค่ะเวลาเราฟังนะคะ ถวายแก่พระเจ้าไม่รู้ เขาเป็นฝี Um, กษัตริย์เฮเซคิยาเป็นฝี he experienced a boil on his body. สมัยนี้ไม่ค่อยเจอโรคฝี In this day, we don't find this sickness. พี่น้องจะเห็นว่าที่หน้าผากของอาจารย์นี่มีรอยแผลเป็นฝี You can see I got a scar here on my forehead. นี่คือฝี This is what I had before, the boil. ในสมัยเป็นเด็กเป็นฝีที่ When นี่ I เป็น was ฝีที่ young, ก้น I got this on my forehead. แล้วเวลาเป็นฝีเนี่ยรู้ไหมครับพอมันแตกเนี่ยหนองมันกระจายนะพูดแล้วน่ากลัว It's filled with the blood and the pus inside. แต่ผมไม่เข้าใจว่ากษัตริย์เฮเซคิยาเป็นฝีกี่ลูกในขณะเดียวกัน But I don't know how many boils he had on his body. แล้วเป็นฝีที่สามารถถึงตายได้ And this boil can cause him to death. ก
การเป็นฝีที่หน้าผากของอาจารย์สมัยนั้นทำให้ตามันปิดไปหมดด้วยมองอะไรไม่ได้ At that time, I could not see anything because of inflammation. หน้าหนาวเขาก่อกองไฟเพื่อมาผิงไฟกันผมก็สะดุดเข้าไปในล้มในกองไฟกัน When they set out the fire in the winter, I stumbled and nearly ไฟ got into ก็ the ไหม้หน้า fire. ผมซีกนี้ก็จะเห็นเป็นผื่นอยู่แต่ขอบ Oh, คุ I ณพระ got เจ้า burned on my head here, แต่เดี๋ยวนี้สวยแล้วไม่มี but now the Lord healed. Thanks God I'm healed เมื่อใกล้จะสิ้นพระชนม์พระเจ้ายังบอกอิสยาห์ไปบอกว่าตายแน่ตายแน่จัดการเรื่องสะสางเรื่องการปกครองให้เรียบร้อยบ้านเรือนของเจ้าให้เรียบร้อยเรียกง่ายๆว่ารีบทำพินัยกรรมซะ And then the Lord sent Isaiah to tell him to prepare himself, do his will before he died. You will be die if the Lord said to us you will going to die ถ้าเกิดพระเจ้าบอกเราว่าตายแน่เจ้าตายแน่ อ้าวใครพูดภาษา You say it in English, so I have to translate it. พระเจ้าพระองค์เจ้าข้า Lord, เมตตาต่อข้าพระองค์ด้วย have mercy on me. ในที่สุดเฮเซคิยานอนหันหลังให้พระเจ้าเลยหันก็หาข้างขวา So finally he turned his back and facing the wall, อธิษฐานข้ามครวญกับพระเจ้าวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเมตตา asking him for his mercy. พี่น้องเวลาเจอปัญหาทำอย่างนี้ได้ไหมครับ When you face the ร้อง problem, ไห้ข้ามครวญอธิษฐานโอ้ Do we do this? พระองค์เจ้าข้า keep เมต crying, ตาต่อข้าพระองค์ด้วยเมตตาต่อข้าพระองค์ด้วย pleading for his mercy. นะบางคนอธิษฐานไม่ออกเจอหน้าพี่น้องอธิษฐานเผื่อค่อยแน่ Some people they don't pray themselves. They ask brothers and sisters, please pray for me, please pray for me, please pray for me. อธิษฐานเผื่อผมด้วยอธิษฐานเผื่อฉันด้วย เป็นอะไรอ่ะไม่สบายโอ้ Oh, I'm sick. Pray for me, please. คริสเตียนไม่กล้าอธิษฐานกับพระเจ้าแม้กระทั่งเฮเซคิยาน้อยเนื้อต่ำใจที่พระเจ้าจะให้เขาตายเขาก็ยังอธิษฐานข้ามครวญกับพระเจ้าแต่ไม่รู้ว่าอธิษฐานนานเท่าไหร่ Was very, very sad that he was going to die. He still keep praying. และพระเจ้าก็ทรงฟัง And then the Lord heard his prayer. ได้ยินเสียงข้ามครวญร้องไห้ He heard his crying. คำวิงวอนของเฮเซคิยาไปถึงพระกันของพระเจ้า The Lord heard his prayer. ในที่สุดพระเจ้าทรงเมตตา And in the end, he gave him mercy. อิสยาห์เจ้าไปหาเฮเซคิยาไปบอกเขาซะ Go and tell Hezekiah. ไปบอกเขาเราจะยืดอายุให้ please close the door please and do not walk in and out anyone walk in and out No, only one boy. okay you lock the So the door Lord will extend his life for 15 years. พระเจ้าให้อีก15 ปี 15 more years. โอ้อย่างนี้ผมคงจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าขออีกสัก15 ปี So I should pray and ask for 15 more years for me. Wow, 15. More than 15. โลดพระบิดาเจ้าข้าขออีกสัก15 ปีเถอะพระอ Oh งค์ Lord, I need only 15 more years. 50 Pastor, 50. 50 50, not 15. Huh? Hallelujah so let me check okay Lord
don't have opportunity to ask like that because แต่ว่าข้าพเจ้าก็ไม่มีโอกาสที่จะขอพระเจ้าอย่างนั้นนะคะ I'm not ill เพราะว่าผมยังไม่ได้ป่วย no any sickness in my life ไม่มีความเจ็บป่วยในชีวิตของข้าพเจ้า I'm so thanks God ขอบคุณพระเจ้า from the beginning up until now I don't have any serious ตั้งแต่เด็กจน illness โตไม่มีความเจ็บป่วยร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นในชีวิตข้าพเจ้า thanks เลย God ขอบคุณพระเจ้า never been admit in the hospital ไม่เคยเข้าไปนอนในโรงพยาบาล thank you Lord ขอบคุณพระเจ้า so I believe that you will give me more than 15 years ดังนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะให้มากกว่า ไปเทศมาเป็นภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะ I don't know what language I'm going to preach พี่น้องจำไว้นะครับเฮเซคิยาพระเจ้าบอกว่าเจ้าตายแน่ทำพินัยกรรมได้แล้ว แต่ด้วยความขมขื่นพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดีทำทุกอย่างยำเกรงพระองค์ข้าพระองค์ทำลายลูกคนละคนแล้วจะไปพระองค์ให้ข้าพระองค์ตายวันนี้ So brother and sister, you look at Hezekiah. Has been good to God, and he feel very sad in bitterness that he cried to God and how did he have to go through the sickness and now he has to die. พระองค์ครองราชย์มาเป็นปีที่ 14 เมื่อให้อีก 15 ปีดังนั้นเฮเซคิยาครองราชย์รวมแล้วเป็น 29 ปี So in the end, finally he was in his reign for 49 years. 29 Oh, 29 years. 15 บวก 14. 29 years. 29ในการบวกเลข Totally. It's good calculation เป็นคริสเตียนต้องเรียนรู้ในการอธิษฐานในทุกเรื่อง So being Christian, we have to learn how to pray in every situation. เคยอธิษฐานอดอาหารหลายวันได้ยัง Have you ever been going on praying with fasting? ไม่เวลาอดอาหารอธิษฐานมันท้องมันร้อง When you're fasting, when praying, the stomach tumbling. ใน10 ชั่วโมงแรกเนี่ยคุณมันกระวนกระวาย The first 10 hours is full of nervous เพราะว่าท้องมันร้อง because the stomach is rumble. ท้องมันได้เวลาที่จะย่อยอาหารมันรุ่ม It's the time to eat, to digest the food, so it goes พอ room. ผ่าน10 ชั่วโมงไปแล้วค่อยยังช่วย But if we go past the 10 hours, it's getting better. พอผ่านวันหนึ่งสบายเลย After one day, feel good. ดื่มน้ำทีละนิดละนิด Receive the water. พวกคุณเคยอธิษฐานโต้รุ่งหรือยัง Have you ever been praying overnight แหม until the morning? โต้รุ่งได้ยังไงอาจารย์เพิ่งมาอยู่นี่ไม่นานอาจารย์ก็เห็นอยู่ Some people say, I'm a new believer. I've never done that. ต่อไปเราจะมีการอธิษฐานโต้รุ่ง Someday we'll do that. แล้วอดอาหารไปพร้อมกันด้วย And we are fasting. ไม่ให้ออกจากห้องนี้ Don't leave. Don't let anybody to leave this room. นะ พอก็ไม่ได้ เก็บหมดเลย ก่อนเข้าต้องตรวจแบบสแกนอย่างดีเลย I will scan and check everybody's bag. No food allowed. ไม่ให้เอาน้ำเข้ามาด้วย Not even the drink. ขอสักคืน One night, we should do that. ไปห้องน้ำได้ไหม กลัวจะแอบไปกินน้ำ Easy. Don't come. พี่น้อง เราจะลองดูขึ้นเขาอธิษฐานเราก็ยังไม่เคยขึ้นเขา Or go up to the mountain and pray. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในการอธิษฐานกับพระเจ้าในทุกเรื่อง So
พระเยซูคริสต์ขึ้นไปบนเขาองค์เดียวเพื่อไปอธิษฐานอ้อนวอนกับพระบิดา Jesus Christ has gone up to the mountain and pray to the Lord up there. พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นพระเจ้าทรงฟังเสมอ The Bible says that God always listens to the righteous people's บางครั้ง prayer. คนไม่ชอบธรรมพระเจ้าก็ยังฟัง But sometimes He also listens to the unrighteous one. จำได้ไหมครับโยนาเมื่อพระเจ้าบอกให้ไปประกาศอันนี้เขาหนีไปทาง Remember Jonah? When God told him to go and proclaim good news in Nineveh, หนีพระเจ้าลงหน้าพระเจ้านั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ชอบธรรมเลย he ran away. So at that time he was unrighteous. ในที่สุดพระเจ้าอนุญาตให้ปลาใหญ่กลืนโยนาเข้าไปในท้อง God allowed the big fish to swallow him ขณะที่อยู่ในท้องปลาโยนาอธิษฐาน while he was in the tummy of the fish. คิดว่าก่อนหน้านั้นโยนาไม่เคยอธิษฐานเพราะอยู่ในท้องปลาอธิษฐานทันที Before that, Jonah never prayed, but when he was in the stomach of the fish, he ร้องไห้ prayed. คร่ำครวญอยู่ในท้องปลาในที่สุดพระเจ้าอนุญาตให้ปลาถ่มโยนาออกมาบนพื้ And น finally, the Lord let the fish spit him out. พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของโยนา The Lord answered Jonah's prayer. เพราะฉะนั้นเวลาท่านมีปัญหาอย่ากลัวว่าพระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐาน So when you have problems, don't afraid that God will not answer your เรา prayer. มีหน้าที่อธิษฐานพระเจ้ามีหน้าที่ในการตอบคำอธิษฐาน Our duty is to keep on praying, and it's God's duty to answer our prayer. แต่บางครั้งเราลืม But sometimes we forget. อาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อหนูด้วย Pastor, please pray for me. และหลายคนพอมาถึงอาจารย์อธิษฐานเผื่อหนูเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยนะ Pastor, please pray for me in this and that. เวลามาเรียนพระคัมภีร์เนี่ยต่อไปอาจารย์จะต้องเริ่มต้นสอนให้ทุกคนอธิษฐาน So I will one day I will teach you how to pray when you study the Bible. ตอนเริ่มต้นที่สอนมีอนันดากล้าอธิษฐานอยู่คนเดียว Before I was teaching the Bible in the Thai service, only a teenager, อนันดา Ananda. my son Yeah, it's my son. Only Ananda. He was about 13 years old on that day. Only him could pray. พออนันดาอธิษฐานเป็นพงศักดิ์กลัวว่าจะอายเลยอธิษฐานเป็นตามไปด้วย And that makes Pongsak feel embarrassed, and he started to pray. คุณพระเจ้าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราเอเมนไหมครับ God listen to our prayer. Amen. จงอ้อนวอนอธิษฐานจนกว่าท่านจะได้รับคำตอบตามพระสัญญา Keep on praying until you receive the answer. พระสัญญามีจริง Because God always keeps His promise. ในอิสยาห์บทที่40ข้อ29ถึง31ผมจะอ่านให้ฟังอย่างนี้พระองค์ประทานกำลังแก่คนที่อ่อนเปลี้ยเวลาคุณอ่อนเปลี้ยถ้าคุณไม่อธิษฐานคุณจะได้การรับกำลังจากพระเจ้า He gives strength to the weary. และผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ให้เรี่ยวแรงมาก And increases the power of the weak. แม้คนหนุ่มๆอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายชะกันจะล้มลงทีเดียว Even youth grow tired and weary. แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ And young men stumble and fall, but those who hope in the Lord will renew their strength. เขาจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย He will soar on wings like eagles. เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย He will run and not grow weary. รู้ไหมครับ And they will walk and not be faint. ท่านอิสยาห์อุทิศพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์ประมาณ 4-5 บทเพื่อกษัตริย์เฮเซคียาห์ So many words in Isaiah
scriptures is for Hezekiah. ตั้งแต่บท 35 ขึ้นมาถึงบท 40 From chapter 35 to chapter 40, อุทิศให้กับเฮเซคิยาทั้งสิ้น devoted. It's only for Hezekiah. ก็นี่เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าบอกไว้ที่This ให้ is อิ the สยาห์บอก promise. ปิดประตูให้ดีเดี๋ยวจะล็อกประตูแล้วเดี๋ยวจะล็อกประตูแล้วนั่นแหละ อาเมน อาเมน ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย They will walk and not be faint. พระสัญญาประการที่สองเมื่อท่านอธิษฐานอยู่ในข้อบทที่ 41 ข้อ Next from chapter 41, verse 10. 10 อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า So do not fear, for I am with you. มีในบทที่ 41 ข้อ 4 ด้วย อย่าขยาดและเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า 48, verse 4. Who has done this and carried it through calling? เราจะเสริมกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้าหาไม่เจอ 41 ข้อ 4. ข้อสิบ ข้อ 10 ข้อ 10 ก็ที่อ่าน Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. เราจะเสริมกำลังของเจ้าและจะช่วยเจ้า I will uphold you with my righteous เรา hand. จะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรม I will uphold you with my righteous right hand. เอเมน เลยกลายเป็นเพลงของพวกเราไปนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า This is the promise from เพราะเรา God. อยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้า Just become a song in time. เราจะชูเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราต่อไปต้องร้องเพลงนี้ให้ได้นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า This is the promise of God. ผู้ใหญ่อนุญาตให้เข้าได้ เข้าแล้วออกไม่ได้นะคะห้องจะล็อกแล้วออกไม่ได้นะคะ เข้าได้ออกไม่ได้ อีกประการหนึ่งพระเจ้าทรงบอกไว้ล่วงหน้าแล้ว ผู้ที่ได้รับการไถ่รับคำตอบจากพระเจ้าแล้วจะเปรมปรี From Isaiah chapter 35 verse 1, it's his promise that he said that who has been delivered will receive the answer from God with joyfulness. บทที่35ข้อ 1บอกว่าอย่างนี้ถิ่นทุรกันดารและพื้นดินแห้งแล้งจะยินดี The desert and the parched land will be glad. เพราะว่าน้ำจะพุ่งขึ้นในถิ่นทุรกันดารข้อ6ข้อ7ว่าอย่างนั้น And then เปิดอะไรหนาวนักหนาเนี่ย อาจารย์หนาวเหรอ โอ้โหหนาวถึง ผม นี่ เหงื่อออกหลังแล้วอาจารย์ ฮะ ผมเหงื่อออกหลังแล้ว Then will the lamb leap like a deer, and the milk tongue shout for joy. อาจารย์คนสูงกว่าเราไม่ได้ เห็นไหมคำสอนอาจารย์เลยยิ่งสูงยิ่งหนาว สูงยิ่งหนาวฮาเลลูยาที่ราบแห้งแล้งจะเปรมปรีและปรีดอกอย่างต้นดอกฟัน The water will gush forth in the wilderness and the stream in the desert. ดอกฟันผมก็ยังไม่เคยเห็นในข้อที่10ผู้ได้รับการไถ่ของพระยาเวห์จะกลับมา And in verse 10, and the ransom of the Lord will return. เพราะฉะนั้นคริสเตียนที่อ่อนแอก็จะกลับมาเข้มแข็งได้ So the weak Christian can become strong, มีอธิบาย become strong again. อธิบายไว้ในข้อ2กับข้อ
in the words 2 and 3. และจะมายังซิโยนด้วยการร้องเพลง And it will rejoice greatly and shout for joy. โอ้โหคนที่ได้รับความรอดเขาจะเข้าไปในวิหารแล้วร้องเพลงนมัสการพระเจ้า People will get into the temple of God and shout with joy. Praise the Lord. เห็นคนห้อยที่ถูกได้รับการรักษาหายเขาก็โดดโลดเต้นเข้าไปในวิหารแล้วร้องเพลงนมัสการพระเจ้า The people who are healed from the sickness shout for joy in the temple of God. มีความยินดีเป็นนิดบนศีรษะของเขาทั้งหลาย The glory of Lebanon will be given to it, the splendor of Carmel and Sharon. They will see the glory of the Lord, the splendor of our God. เขาจะได้รับความชื่นบานและยินดีความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหนีหายไปข้อ10ข้อ10 And the ransomed of the Lord will return, and they will enter Zion with singing. Everlasting joy will crown their heads. Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sighing will flee away. นี่ก็เป็นพระสัญญาของพระเจ้าอีกก็เป็นเพลงอีกบท This is also a promise from God, which has become a song. ผู้ที่อะไรนะร้องว่าไงนะ ถ้ามันเก่านักเราไม่เคยได้ท เจ้าจะกลับมา ำไม่ดีทุก แล้วร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทย Maybe too old for our generation. We don't know this song. It is a song 40 years before จอยความเชื่ออันนี้เกิดใน ทันยุค ไม่มีใครเกิดอะไรกันได้แม่จิ๋วทันไหมคะ เขาจะได้รับการเล่าลงใจ ไม่เคยได้ยิน ความเศร้าโศกการคร่ำครวญจะสูญหายไปแต่มันจะไม่อยู่ร้องได้นะผู้ที่ทรงไถ่ไว้ก็พระเจ้าจะกลับมา และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจเช่นดำรงอยู่นิรันดร์40 ปีแล้วยังจำได้อยู่ฮาเลลูยา This song 40 years before wow but I'm so glad someone can sing Hallelujah ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับอธิษฐานเถิด So brothers and sisters, keep on praying. ในการอธิษฐานทำให้เราสามารถพบกับพระเจ้าได้ Because in our prayer we can meet God. ในคำอธิษฐานพระเจ้าจะใส่พระสิริของพระองค์เข้ามาในชีวิต In our prayer, God will send the glory to us. แม้ว่ากำลังจะตายอยู่พระเจ้ายังยืดอายุให้15 ปีได้ Even people who are going to die, God still extend the life. เพราะฉะนั้นปัญหาของเรามันเล็กน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับ Our กษัตริย์เฮ problem เซ is คียา very small in comparing to Hezekiah's problem. เฮเซคียาพระเจ้าบอกแล้วว่าเจ้าตายแน่ For him, God said that he's going to die แต่ for เว sure. ลาที่เขาหันหลังหันหน้าเข้าข้องฝาแล้วอธิษฐานพระเจ้ายืดอายุให้เขาได้ But when he faced to the wall and keep on praying, God extended his life. ปัญหาของคุณมากเท่าเฮเซคียาหรือเปล่า Is your problem bigger than Hezekiah's? เพราะฉะนั้นอธิษฐานเถิด So keep on อ้อน praying. วอนกับพระเจ้าร้องไห้กับ Keep พระเจ้า on crying to him. และพระเจ้าจะฟัง And then God will listen to และ him. พระองค์จะตอบในเวลา And ที่ then เห he มาะส will ม answer us in his time. Keep on prayer อาเซีย อาเซียขอให้อาเซียอธิษฐานต่อไป Keep on prayer and prayer and God อธิษ will ฐานต่อ answer ไป on time และพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานในเวลาของพระองค์ เพราะฉะนั้นคืนนี้เป็นคืนของการอธิษฐาน So tonight is the night of prayer. พระเยซูคริสต์บอกให้อธิษฐานด้วยความเชื่อ So Jesus said that we should pray with our strong faith. แม้คุณมีความเชื่อเท่าเมล็ดของ Even if เมล็ด it's ผัก small as mustard seed, คุณสามารถสั่งภูเขานี้ให้ You can move them out.
ราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานเผื่อเรื่องใดก็แล้วแต่เราจงเชื่อว่าเราจะได้รับ So when we